อาหารการกินอีสานบ้านเฮาพี่น้องเฮ็ดจังซี่กินแซ่บพี่น้องกินแซ่บทุกอย่างเนาะแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องแต่ที่กินอยู่นี่โอ้ยของแซ่บเนาะพี่น้องอาหารบ้านเฮากินอีหยังก็บ่คืออาหารบ้านเฮาเด้พี่น้องคันได้กินแล้วส่วงวะเนาะ